นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมใบหนึ่งครับที่ถูกบันทึกไว้เหนือเมืองอันฟาเชอร์ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาภาพนั้นไม่ได้แสดงเพียงแค่ความแห้งแล้งของทะเลทรายหรือซากตึกที่พังทลายจากแรงระเบิดแต่พบว่ามีสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเป็นเลือดและชิ้นส่วนของมนุษย์สดๆอยู่ในภาพหลายจุดรวมทั้งยังมีภาพที่เห็นร่องรอยของการเผาไหม้และการสังหารหมู่นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ของโศกนาฏกรรมที่โลกแทบไม่ได้รับรู้ซึ่งแน่นอนว่าเบื้องหลังที่มาของโศกนาฏกรรมนี้คือความเกลียดชังทางชาติพันธุ์และลึกลงไปใต้ผืนทรายคือทรัพยากรล้ำค่านั่นคือทองคำนี่คือเรื่องราวของสงครามทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนที่สุดในโลกที่ซึ่งแหวนทองคำบนนิ้วมือของผู้คนในอีกซีกโลกอาจแลกมาด้วยลมหายใจของเด็กๆในดินแดนที่กำลังล่มสลายแห่งนี้ติดตามได้ในเบื้องหลังการล่มสลายของซูดานเมื่อทองคำต้องแลกด้วยเลือดความขัดแย้งในซูดานอาจจะดูผิวเผินเหมือนสงครามแย่งชิงอำนาจทางการเมืองทั่วไประหว่าง2ขั้วอำนาจคือกองทัพบกซูดานหรือ SAF และกองกำลังกึ่งทหารที่ชื่อว่า Rapid Support Forces หรือ RSF แต่ลึกลงไปเราจะพบว่ารากฐานที่แท้จริงของความรุนแรงนี้มาจากโครงสร้างเศรษฐกิจที่บิดเบี้ยวโดยเฉพาะในภูมิภาคดาฟูซึ่งเป็นเหมือนตู้เซฟเก็บสมบัติของชาติตัวละครสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าสงครามนี้ก็คือนายพลโมฮัมเหม็ดฮัมดันดากาโลหรือที่รู้จักกันในชื่อเฮเมตติผู้นำของกลุ่ม RSF เขาไม่ได้เติบโตมาจากการเป็นทหารอาชีพในรั้วกองทัพแต่เขาคือขุนศึกผู้สร้างจักรวรรดิธุรกิจผ่านระบบครอบครัวจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2017 เมื่อเขายึดครองเหมืองทองคำเจเบลอาร์เมอร์ซึ่งเป็นแหล่งทองคำขนาดมหึมาและใช้บริษัทในเครืออย่างอัลจูไนท์เป็นเครื่องมือในการควบคุมการขุดเจาะและส่งออกทองคำเหล่านี้เปรียบเสมือนกระแสเงินสดแบบไร้ขีดจำกัดทำให้กองกำลังกึ่งทหารกลุ่มนี้มีสถานะทางการเงินที่เข้มแข็งจนสามารถท้าทายกองทัพหลักของชาติได้ตอนนี้ทรัพยากรที่ควรจะสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศกลับถูกเปลี่ยนสภาพเป็นอาวุธเพื่อเข็นฆ่าเจ้าของแผ่นดินเสียเองทองคำจากกลางทะเลทรายที่เต็มไปด้วยสงครามเดินทางหลุดรอดสายตาชาวโลกไปสู่ตลาดสากลได้อย่างไรเส้นทางนี้ไม่ได้จบลงที่ชายแดนซูดานแต่มันทอดยาวข้ามทะเลแดงไปยังเมืองที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซึ่งข้อมูลจากการสอบสวนระบุชัดเจนว่าทองคำส่วนใหญ่ถูกลักลอบส่งออกไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE รายงานจากองค์กร SWIFT เปิดเผยตัวเลขที่น่าตกใจว่าในปี 2024 เพียงปีเดียวมีการนำเข้าทองคำจากซูดานไปยัง UAE ถึง 29 ตันซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าและนี่ยังไม่รวมทองคำจำนวนมหาศาลที่ถูกลักลอบขนผ่านประเทศเพื่อนบ้านอย่างชาติลิเบียและอียิปต์ซึ่งกระบวนการนี้เป็นการฟอกทองคำเปื้อนเลือดให้กลายเป็นสินค้าถูกกฎหมายผ่านโรงกลั่นทองคำในเมืองชาร์จาก่อนจะถูกส่งต่อไปยังศูนย์กลางการเงินโลกอย่างสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งบริษัทใหญ่อย่างวาคัมบีถูกกล่าวหาว่ามีความเชื่อมโยงในห่วงโซ่อุปทานนี้ยิ่งไปกว่านั้นการสอบสวนขององค์กร The Sentry ยังเปิดโปงเครือข่ายบริษัทบังหน้าหรือ Font Company อย่าง Tradif และ Capital Tab ในดูไบซึ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรเนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องในการฟอกเงินและจัดหาอาวุธให้กับตระกูลดากาโลกลายเป็นว่าธุรกรรมการเงินในตึกระฟ้าในประเทศที่ร่ำรวยส่งผลโดยตรงต่อความตายของชาวบ้านในหมู่บ้านที่ห่างไกลที่สุดของแอฟริกาเมื่อมีเงินมหาศาลจากทองคำซูดานจึงถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นตลาดนัดอาวุธและสนามทดลองยุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุดของโลกสงครามครั้งนี้ได้กลายสภาพเป็นสงครามตัวแทนที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งโดยมีมหาอำนาจจากทั่วทุกมุมโลกกระโจนเข้ามาหนุนหลังฝ่ายต่างๆเพื่อผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ฝ่าย RSF ได้รับการสนับสนุนยุทโธปกรณ์ผ่านสนามบินอัมลาจัสในประเทศชาติภายใต้ฉากหน้าของความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอาวุธที่ถูกส่งมามีตั้งแต่ปืนเล็กยาวไปจนถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างโดรนวิงลุงทูที่ผลิตในจีนซึ่งช่วยให้พวกเขามีโครงข่ายสอดแนมทางอากาศที่เหนือกว่าในขณะเดียวกันฝ่ายกองทัพบก SAF ที่เพลียงพล้ำในช่วงแรกก็ดิ้นรนหาพันธมิตรใหม่จนได้รับโดรนโมฮาเจอร์6จากอิหร่านและโดรนสังหารไบรักตา TB2 จากตุรกีเข้ามาพลิกสถานการณ์ความวุ่นวายยังไม่จบเพียงแค่นั้นสมรภูมินี้ยังดึงดูดตัวละครที่ไม่คาดคิดอย่างกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ของรัสเซียที่เคยสนับสนุน RSF เพื่อแลกกับทองคำแต่เมื่อกระแสลมเปลี่ยนทิศรัสเซียกลับหันมาเจรจากับกองทัพบก
พื่อแลกกับข้อตกลงตั้งฐานทัพเรือในทะเลแดงซ้ำร้ายยังมีรายงานว่าหน่วยรบพิเศษของยูเครนได้เข้ามาปฏิบัติการล่าสังหารกลุ่มทหารรับจ้างรัสเซียถึงในซูดานแม้กระทั่งทหารรับจ้างจากโคลัมเบียก็ถูกว่าจ้างให้เข้ามารบในแนวหน้าซูดานในวันนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนในชาติแต่คือกระดานหมากรุกที่มหาอำนาจใช้เดินเกมแลกกับชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ท่ามกลางเกมการเมืองระดับโลกและการซื้อขายอาวุธผู้ที่ต้องแบกรับราคาที่แพงที่สุดคือประชาชนตาดำๆสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั้นเกิดขึ้นที่เมืองอันฟาเชอร์เมืองหลวงแห่งสุดท้ายในดาฟูร์ที่นี่ไม่ได้มีแค่การสู้รบแต่กำลังเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเป็นระบบกลุ่มชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่อาหรับเช่นมาซาลิดและซากาวาตกเป็นเป้าหมายของการสังหารหมู่องค์การอนามัยโลกรายงานว่าการโจมตีโรงพยาบาลเพียงแห่งเดียวฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า460คนแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าลูกปืนคืออาวุธที่เงียบเชียบและทรมานที่สุดนั่นคือความหิวโหยการปิดล้อมเมืองและทำลายพื้นที่เกษตรกรรมทำให้เกิดภาวะความอดอยากคณะกรรมการทบทวนภาวะทุพโภชนาการได้ประกาศระดับความรุนแรงสูงสุดหรือ IPC Phase 5ในค่ายผู้พลัดถิ่นซ้ำๆราคาอาหารพุ่งสูงขึ้น 300-400% จนประชาชนต้องต้มดินกินหรือกินกากเมล็ดพืชเพื่อประทังชีวิตเด็กๆจำนวนมากต้องนอนรอความตายจากภาวะขาดสารอาหารโดยที่ความช่วยเหลือไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะถูกใช้เป็นเครื่องมือต่อรองทางการทหารเมื่อมองไปข้างหน้าสู่อนาคตในปี 2026 นี้ซูดานกำลังก้าวเข้าสู่ภาวะที่อันตรายยิ่งกว่าสงครามกลางเมืองนั่นคือภาวะการแบ่งแยกดินแดนแบบลิเบียประเทศกำลังถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆกองทัพบก SAF รักษาฐานที่มั่นทางฝั่งตะวันออกและเมืองท่าพอร์ตซูดานในขณะที่ฝ่าย RSF ประกาศจัดตั้งรัฐบาลคู่ขนานในชื่อรัฐบาลเพื่อสันติภาพและเอกภาพโดยผนึกกำลังกับกลุ่มพันธมิตรกออาดุมเพื่อสร้างความชอบธรรมในการปกครองดินแดนทางตะวันตกและตอนใต้สถานการณ์ปัจจุบันนี้คือสงครามที่ยืดเยื้อกัดกินทรัพยากรและผู้คนไปเรื่อยๆโดยไม่มีฝ่ายใดชนะเด็ดขาดการแบ่งแยกนี้คือการแยกโครงสร้างเศรษฐกิจและสังคมออกจากกันอย่างสิ้นเชิงตราบใดที่ทองคำยังขุดได้และขายได้เพื่อแลกอาวุธสงครามนี้จะไม่มีวันจบสิ้นเพราะมันได้กลายเป็นธุรกิจที่ทำกำไรมหาศาลให้กับชนชั้นนำและเครือข่ายข้ามชาติสงครามในซูดานไม่ได้เป็นเพียงข่าวต่างประเทศที่ไกลตัวแล้วครับเหตุการณ์นี้สะท้อนความโหดร้ายของโลกทุนนิยมเมื่อทองคำมีค่ามากกว่าชีวิตมนุษย์และผลกำไรนั้นกลับสำคัญยิ่งกว่าสันติภาพCBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ